โอเค สวัสดีครับน้องๆทุกคนขณะนี้ Sutton XTV ขอนำเสนอการแข่งขัน .A ระหว่างทีม Atomic กรุงเทพเจอกับ Atomic ลำลูกกานะครับผม โอเค เข้าเสียงว่ะโอเค โอเค เดี๋ยวเรารอเลือกตัวสักแป๊บนึงนะครับผม ใครชื่อออฟเฟอร์อะไรเซอร์วิสเนี่ยอ๋อมิลินเนาะ มิลินจ้ะ ที่หน้าสตรีมได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย ได้ยินครับผม เข้าหมดอะ โอเค เดี๋ยวพี่จะขอพากย์นะ เกมนี้ ครับผม โอเค แต่เป็นบูมเองราชการ Channel switched. โอเค ขณะนี้จะทำการไลฟ์สดระหว่าง แถว ทีม บ้านมึงไงดอก อะตอมิกกรุงเทพเจอกับอะตอมิกลำลูกกานะครับผม ดอกลำลูกกา แถวประเทศมึงอะแถวประเทศมึงอะ ชีฟอีดอก ทีมอะไรนะ เขาเมือง กทม นะ ทีมอะไรนะพี่นัท อะตอมิกกทมเจอกับอะตอมิกลำลูกกา ชีฟอีดอก เลิศ เจอนกกระเดียงไล่ น้องแฮงน้องกาบอ่ะ โนจ่าน้องแฮกเมืองเอก50 น้องแฮกบ้างบอล5อีควาย มาอีดอกพรุ่งนี้กูย้ายกลับ น้อง บ้าน น้องแฮกสมัยด กูย้ายของกลับบ้านแล้วจ้ะพรุ่งนี้ กูน้องมิลินวงเวียนใหญ่แวน ทำ ได้ ไม หมด กูแหลกขนาดนี้มั้ง บอกฉันก็แวนได้หมดเจอได้ แล้วกูขายโลกบไปแล้วพี่เจมส์กูจะใส่อะไรอะ ระหว่างกลาง ำโอเค มิดแม่งสเวนด้วยว่ะโหดมาก โอ้ยกดง่ายเลยสเวนอะอัพ1อีดอกไล่ยิงแม่งเลย กูแหลกมากอ่ะ เหมือนกัน เด็กบ้านนอก เวนชุดสวยว่ะ อีดูพี่เจมส์ดีเน็ตแบบเน็ตเดือ ไม่ได้ขีดเลยได้สตาร์ทเลยนะ เอาไฟเยอร์ เลเวล มา 2เอาเลยเอาเลเวล2อะสตาร์ทโอ้ยออกเมด โอ้ยดอกปิงอ่ะ
ปิงเท่าไหร่ อุ้ยตุบแล้วกูตุบแล้ว ต้อง ขณะนี้ตรงกลางเป็นการปะทะกันของไอชี่กับเจมี่นะครับ ไอชี่อยู่ในสเวนเจมี่อยู่ในทิงเกอร์นะครับผม มึงก็เก่ง เป็นการชิงความได้เปรียบกันระหว่าง2ตัวนู้นของทีมนะครับ จริงเก่ง ไม่เอาลม อี เขียวอะ ชันจี้อ่ะแหลกอ่ะ I'll take that. สเวนเก่ามากครับ พี่แซมคะหนูขอเงินอีกให้ถึง900นะคะเดี๋ยวหนูไปฟาร์มให้ พี่นัดยังแหลกมากเลยอะว่า พี่ก็ว่าอยู่ แต่ ก ว่า ดเล่นไปสิ พี่แซมคงไม่ได้เล่นมังกี้ใช่ไหมครับผม เจ้าไวปัลเลอร์จ้ะ โอเค นี่ครับ โดนสวนบ้างแล้วครับ เฮ้ยร่างหายร่างหาย บัว ไป เดี๋ยว เหยีย ล่าง เอีย ล่างหายเต็งเต็มหัวเลย ทำไมมันไม่เป็นมุมมองแบบทุกคนวะ เป็นมุมมองแบบ โอ้ย ตั้งไงให้เป็นมุมมองแบบมองหลายๆคนวะ แหลกหรอกเปล่าไม่โดน พี่แซมเอาเลยต้นฟาร์มอะ อารมณ์เสียว่ะ อุ้ยฟาร์มไม่ได้ หน้ากากมันขึ้นราคาเป็น1,200พี่ดอกขายหน้ากากแพงจังเลยวะหน้ากากดูดเลือดอ่ะ แต่เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยดีนะกระตุกพี่ว่า โอ้ยแหลกมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เจียวมาใน EA ตัวถนัดของกระเจียวเลยอะแล้วก็น้องมิลินมัดผม ขอรีเน็ตแป๊บ ไปลากคีบเอาได้ปะ มันจะได้ไม่ต้องอยู่ในป้อม User in your channel timed out. พี่เต้ยห้ามไปฟ้องพี่เอนะคะว่าหนูเป็นคนจังไรแค่บทบาทที่หนูต้องแสดงค่ะ User entered your channel. ว่าอีกข้างล่างนี่พีเอเกิดแน่เลย ขอวางกลางอันเนี่ย หากพี่เอเกิดก่อนมึงดูกูด้วยไข่อีแฮกกูไข่ แป๊บนึงนะ เข้าเกม มี นอกพีเอเวล4 กูอะรอ เวล พุ่ง สาม เดียว กับเวล3 กูมีไฟเยอร์ไฟ อา เยอร์ เวทก่อนเลยเติ้ลอีดอมเปิดปิดเป็นปะเนี่ย ไม่ใช่เปิดตอนจะตาย กูจะออกมือแล้วก็ออกเบสเมลเลยมึงจะมาไว ออกให้ทันนะ กูอะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพราะ ต่าง กู สิบ ไฟ นาที เยอะเยอะ อีทิงเกอร์อิชามาแล้ว กดลงกับกู กดคาทิงเกอร์ กูกดเองค่ะ เดี๋ยวนะมาอีกแล้ว ได้คิวที่ดีใจอีกแล้ว โอเค มาเจอการแข่งขันต่อนะครับผมนี่สยามโลกมาในชุดไวเปอร์ จอมโหด มันขยันปลาพี่ยังไงวะ เดี๋ยวต้องจัดการ Invisibility. พี่แซมกดสกิลใส่มันรัวๆดิ
อบ้านกลางอันหนึ่งได้ปะ ช่วงนอนว่ะ ใส่ไว้ในโจ๊กก็ใส่ไว้ในนกให้นานโจ ขนาดอยู่ตั้งไก่ยังป่าข่อยอีก บาบูไฮฟิลิปปินส์นี่คือใครเอ่ย คือน้องเอง คือน้องเอง น้องเองดอกบาบูไฮออกเมดไปเก็บรูนก็ได้นะ ที่แต่เราเดินฟาร์ม น้องไม่มีหวาดระวังนะ ไม่เป็นไรครับไม่แค่ อืมมีเจนมาในไทฮันเกอร์ตัวโหดเท่าไหร่ ไป ตัวโหดพี่เจนเท่าไหร่อะ ขยันป่าคื เดี๋ย อ วหวาน จริง เดี๋ยว เก่ ห ง วานตรงเนี้ย นัดไวเปอร์ออกอะไรวะนัด ก็ถ้าทีมไม่มีแทงเกอร์พี่ก็ต้องเป็นแทงเกอร์เบด เออเหรอ เบดเมลแวนการ์ดบิงแค่นั้นแหละ ไปล่างหายเว้ย มันท่อมหายเว้ย ระหว่าง อ้าวไปไหนออกเมดตองแล้ว พินเซตออฟดัมลูกานี่โหดมาก มึงมีอีตัวมาตีกูโดนแน่มึงกูโดนแน่มึงปักกูแล้วนะมึงกูคิดผิดมาฟาร์มป่ามันวะ เต้ยนี่คือเต้ยไหนเนี่ย เต้ยพินออฟดัมลูกาเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เต้นไปเต้น อีตัวเป็นตัวโดนกูฆ่า โดนแล้วไอ้บุ๊กมัน And Oracle chose you. เจนด้วยบันเมดเองว่ามั่นเลย Smart money. Radiant's bottom กู tower ฟาร์ม is ป่ากู under ก็ได้ attack. ปะล่างหายหมดเลย คือว่าติดตัวสักอันเดียวเนี่ย ข้างบนโดนหนักมากครับผม หรอ สองผู้ผูตัวอ้วนโหดมาก กลับไปช่วยเดี๋ยวเวล6อ่ะไม่ดูเอง สตาร์ทได้ปะสตาร์ทได้ปะ ล่างหายมันปล่อยพี่อยู่คนเดียว มากด กดด้วย นี่เนี่ยสตาร์ทพิชเชอร์สตาร์ทอะไรก็ได้ เอา สตาร์ท เต้นวิ่งไป สวย มันไม่วิ่งกันเจนฟาร์ม ส อ่ะ วยไฟไม่มีกดไอ้นี่กดน้ำพริกเอ้ยกดไม้เท้า Radiant's bottom tower is under attack. ได้ใส่บัฟว่ะ เยอะนี่ว่ะ ดูนาบัตรรัดว่ะ ทำไมเอง Radiant's square. bottom tower ดู is หาเลย under อะ attack. This should มาแล้ว be มัน easy. เยอะว่ะเรียบร้อยรับลูกกาพินรับลูกกาโดนบล็อกเวย์ว่ะตะเข่งบล็อกว่ะสเต็ปนี้โหดมากตะเข่งบล็อกเรียบร้อยนี้ รีบไป พี่ท้องวงเวียนใหญ่ก็โดนแล้วครับผม เฮ้ยมันจะเอาพี่ให้ได้ป่ะเฮ้ย พินเซตออฟวงเวียนใหญ่ รีบไป แต่มันตีเอาไม่อันตีสักทีอ่ะ มันจะงัดขึ้น มันไม่งานอันติเลย มาดิมา อีตัวฮุกแล้วต้องถอดหายใจในตัวต เป็ อน น อะไร แรก อีดอกไม่กล้าสู้หรอก ไม่มันกระตุกวะ ถ้าอันตีก็ตายแบบตัว มาดิมาอื้อหือโดน โอ้ ตาย เข้าบ้านแล้วออกมา ฮันเตอร์มันสามารถปัดอันติที่ได้เว้ย ถอยเลย แต่กูเห็นฮันเตอร์อัพสกิลแล้วโคตรงงเลย ถอย เอา โดดไหมโดดไหม ตัว เอเอ พี่เลื้อยพี่เลื้อย Now that's bleeding edge.
คอสมาว่ะ อุ้ย อาหาร มาได้เลย ไม่มีมาช้านิดนึงแต่โอ ด็อก เค ไม่ด็อก อุ้ยได้ช่วยได้แล้วท่าหนึ่ง เอ้ยสองสามสี่ ยิงน้ำหนักยาตอนนี้พระเอกว่ะ I hope it's clear which of us has the บา degree. ลีไฮมาบูไฮ ไปไฮเขาหน่อยสิ ไม่ได้ ว่า เอาว่ะปิ้นไปเลยว่ะ ฟาร์มแล้วกูไม่ยุ่งแล้ว ก็เช็คด้วยอี03อ่ะยังมั่นโดดเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ อีดอกถ้าไม่โดดมันจะตายปะ จะเล่นตัวอะไรก็ไม่เลิศ จุดคอยดูจ้ะอันนี้แหละแครี่ทีม มีแฮกเกมด่า ก็เดี๋ยวรู้ว่าต้องด่าใคร จะเอาป้อมบนให้ได้ว่ะ บอมล่างเอาไปเลยนะ ทำไมกูจะเล่นสายที่กูอยากเล่น มาวิ่งมาบ้างโดนทุกนะ ว่า มั่นอีบุกมั่น พี่แซมใส่ไปพี่แซมมาแล้ว นึ่งขอ แมวบนต่อเลยเนี่ย ถ้าออกกัน3 คนเนี่ยมันตายห่าอยู่แล้ว เอาบนปะ สมควรปะออกมาถามเอาบนปะ อย่าเสือก เรื่องของตัวกดก่อนเนี่ยก็เอาตรงนี้ ไปแล้ว รอของมาส่งก่อน ปิงโดดไปเบิ่งให้หน่อยสิเอาไว้หรอ อุ้ยไอ้เนี่ยมันดึงมาก เอาดิเอาช่วยพี่แซมดิ นี่กูใส่เปิร์กแม่งเลยปักไปแล้ว ตอนนี้มิสไทยแลนด์มิสยูนิเวิร์สที่นิยมชุดประจำชาติแบบแบกของนะ ตลกว่ะ มีชุด มีประเทศอะไรรู้แม่งแบกไอเรือใบมันด้วย ถอยเลย เล่นเดี๋ยวเก็บเวลก่อนดีกว่าวะแม่งมันออกแล้ว โอ้ชุดออสเตรเลียสวยว่ะนางงามออสเตรเลียน่ารักมาก อีดอกคนเฮียอะไรออกวอลลาด เอาวาดมาบอกแม่เอาวาดมา อีดอกใครกล้าออกวอลลาดปัญญาอ่อน โอ้นางงามออสเตรเลียโคตรน่ารักอ่ะ พี่เตอร์ อีดอกออกมือก็จบละ เราจะเสือกอะไรกับกูอ่ะกูขอเงินมึงเล่นอีกควาย อีควายเล่นก็โง่ ก็เรื่องอย่าเสือกของกูมึงก็เล่น แต่ละ ดุ แน่ เดี อี ยว ดอกไปตายไปซะมึงเลยควายไปตายไปเล่นกับทีมนี่อีดอกเติน มึงก็เล่น เล่นดอกกู อย่าเสื มา อก อี ข ด อ อง ก กู แต่มันแยกแล้วอะ อีดอก มึงก็แค่หมาอีดอกอีกแต่พูดมึงก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอก มึงไม่ได้สวยเลย มึงสวยอีดอกตัวก็ยังกระยา ไม่จ้ะเอา ไป อะไรวะ มิสบาบาดอส ไม่ตาย
โอ้โหเกมหน้าเข้าหน้า มันปากบาดตรงนี้แล้วนะ โอ้ยพระเจ้าลงโทษกู อะไรหน่อยเติ้ลอะไรเนี่ย พระเจ้าแค่ลงโทษฉันเฉย 05เนี่ยนะ ๆแหมอีดอกเล่นตัวสกิลก็พูดได้คิวทำเป็นพูด แล้วมึงไปไม่มามา ดอกข้างล่าง อุ๊ย ก็เลยไม่ว่าว่า กรุบเหนียวจะตาย เอากลางเนี่ยดอกมันแซมกวนตีใส่เลย เอาเลยเหรอ เอาเลย โอ้โหมันก็ ปูมันโหดนะตัวเนี้ย มันโหดอะไรล่ะยืนแม่ รอดึงว่ะ นี่มาแก๊ง EPA ง่ายกว่าไหม โอ้ยเกือบโดนเว้ย EPA อยู่ล่าง กูจะอีสเวน ให้มันปักหวาดบ้านเราเต็มไปหมดเลยวะแค่หวาดพี่ไปแล้วอ่ะอีสเวนยี่ดอก เอามาเฮ้ยเร็วไปเนี่ย Forget all the propaganda. She loves a good panda. It's China. วาร์ปลงล่างไปแล้วนะเซเว่นนะ มันปากหวานไงมันเห็นแค่ว่ะ เว้ย เฮ้ย ตายแล้วดอกถอย Colombia. The skirt of Colombia's national costume was made using techniques from the indigenous people of her country. The top includes traditional Colombian beadwork. Looks like she needs to be covered in beads. Colombia. อะไรนะ มังกี้ก็ใช่ย่อยดอก Special shout out to the yacht that ด just อก went ไทยฮันเตอ by. ร์ตัดของเยอะที่ แหมอีทิงเกิมขี้ลาเล่นนะอีดอก Costa Rica. บางทีก็ปล่อยกระสุนเลยจ้า ก็มาถึงกูก็ไปตลอดทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูช่วยแอสซิสด้วยแอสซิสตั้ง4 อุ้ยเยอะนะห้องเมด3 ตัวห้องเมด 100% recycled. อันตีมันแค่ติด Pieces of ตัวปะ skirt made of repurposed fabrics and flowers created ไม่เกี่ยวปะ using reused aluminum. ทักไม่เกี่ยวอีกสัตว์ Don't get it ยังไหวไม่ต้องห่วง recycled, not used. Costa Rica. ฟาร์มไปใครมีที่ฟาร์มไปยังไหว รอล่างแล้วคุณอ่ะ Croatia is wearing a modified version of traditional Croatian attire. The design merges two different styles. เอาดิไอ้สัตว์ Ballerina style เกมมีประเด็นเหรอ sleeves and a red scarf. กล้องมันดึงนะพี่แซม เป็นเหรอเรา มึงเซเว่นเดินขึ้นไปอยู่พี่เจมส์ อะไรนะ เซเว่นเดินขึ้นไป เห็นแล้ว มันขึ้นไม่ได้เว้ย เจอรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาเท้าไปเป็นแป๊บนึง Dire's top tower is under attack. หรือว่ามันมีวะ เติ้ล นั่นแหละอะไรตัวนั่นแหละ
อุ้ยมันเอาจนได้เว้ยมันรอเอาแต่ตรง เอาไม่ เอา ชอบเดินหนี ที่ดอกมันตีกูแรงแต่อีพวกตู้ใช่ไหม ทั้งแม่ Radiant's middle tower is under attack. อีดอกกูแครี่ไม่ใช่ตัวแครี่ เอ้าหรอแครี่หรอ มึงอีดอกผี เดี๋ยวเสือกเพราะมึงก็ตายไม่หยุดเหมือนกัน Dire's middle tower is under attack. ปรับแก้วหวัดจริงอ่ะ This will come in handy. มีหวานแล้วเนี่ย ปากหวานได้ไงวะเฮียอยู่หลังคีบยังดึงโดนเนี่ย โอ้แต่อีตัวเป็นตีแรงโง่ตอนเนี้ย ด้านกลาง ตัวอีเซนทอมมันไม่เท่าไหร่อีเซเว่นอะตุ๊ก ไม่มันไม่ได้เก็บไว้หรอกมันก็ยืนรอไอ้นี่ดึง Tower is under attack. อีแฮกเอาไหม เอา อีแฮกมาเยอะอีแฮกกลับเหรอ Dire's middle tower has fallen. พี่เจมาเยอะมากกลับเถอะช่วยกัน ทำไมถึงได้เห็นออกพี่เจสหายแฮกแล้วพี่เจ ตายแล้ว Sisters of the Veil honor your death. มันมาทีมันมาห้ามันไม่เคยวิ่งหนี มันมีหวานมึงเข้าใจปะหยอกเนี่ย ถ้าอีแฮกน่ารักกว่า กูไม่เคยแบบอันติแล้วแบบมีคนสตันให้เลยเข้าใจถูกปะคือสโลว์สตันอะไรอย่างเงี้ยปล่อยแม่งไปเลยอีดอกก็ยืนแทง กูก็อยู่แฮกให้ตลอดอะเห็นไหม มึงก็ไปตายก่อนมารออีเติ้ล ถ้าฉันไม่ตาย อ่า ก่อน มันก็ จะ จะ กด ออก แฮ อั ก น ไป ติกูอารมณ์เสีย Dire's middle tower has fallen. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.มา เออทำไม ตามมันตามอยู่แล้ว Regeneration. นี่มาทางนี้ดิ Own it! แน่จริงไหม ยังโดนอยู่ว่ะ เติ้ลวิ่งดี เฮ้ยเจ๋งว่ะ Dire's bottom tower is under attack. ตบหัวอีโบกเลยค่ะมันเขี้ยว ๆโฟกัสป้อมให้หน่อยดิตาม Dire's top tower is under attack. เอส เก็บเลยเก็บเลยมันเก็บ Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen. ขอเวลาแป๊บนึงจ้ะเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างกูคืนมา เวลาให้มึงรอค่ะเก็บเลยที่พี่จะได้มีเงินวาด
Selfish. อีแฮกพลังโจมตี 30 กับดูดเลือด 15 ดูดเลือด เอาดูดเลือดเนาะ เอกลางเร็ว Fresh meat. โอ้ยตาย นี่ใส่ปลั๊กไปแล้ว Character assassin. เอ้า โอ้โหเข้าโดน เปิดถ้าโดนหูก็อย่าไปออย่าไปอ เดี๋ยวกูออกคาถาฟ้าก่อน ไม่ใช่คาถาฟ้า ไม่มึงอะต้องออก เกาะ เป็น กระ มึ ท้ งต้องออกออก ออก เป็ เป็น น เอล BKB มันไม่บิงก์อะนะ มันบิงก์มันฮุกใส่หน้าเลยอะนี่มันดิบหวายแล้ว แล้วก่อนอีกตัวดิดว่านเดี๋ยวเราเก็บตัวแรกค่ะ ใครอยากดิสใช่ไหมกูปักเอง Dire's bottom tower is under attack. Smart money. วาดตรงนี้ละ ลงได้แบบอีแฮกกูว่ามันเยอะอะเยอะมากพี่เจมส์ Dire's bottom tower has fallen. ไม่เข้านะ ออกมาเลยออกเปิดอาร์มเลดเปิด กันปะ เยอะกันแต่ว่าเยอะมาก มาดิไม้หมด ตัวเป็นครอบ หน้าไหวอ่ะเข้าในเลยมั้ง Dire's bottom tower Oh, man. is under attack. เอา เข้า ส แล้ว วินอะ โอ้ โอ้ย เฮ้ยกูโดน A malfunction. พี่แซมเห็นข้างหลังปะ ไม่ต้องเข้าค่ะก็ ต้องเข้า ปล่อยไป Dire's bottom tower has fallen. ข้างมาสตันอยู่อีแฮกข้างมาสตันแบบซ้อนๆกันอะเราต้องฟาร์มก่อน มึงอะไปฟาร์มก่อนไปเดี๋ยวกูอยู่นะ Dire's bottom tower is under attack. กดนี่กดนี่กด Killing spree. Ownage. Dire's bottom tower has ต้องไงอะอีแฮ fallen. ก Dire's bottom barracks are เปิด under ไม่ได้หรอก Dire's พี่เจมส์อะต้องสกิลแรกใส่สวินด้วย Dire's bottom พี่ ว่า เอ ก็ตีเลยสวิน มันรีบจบ ตี แล้ว เข้ามา เนี่ย สตัน มันรีบจบแล้วเนี่ย tower is under attack. เข้ามา Dire's เปิดให้ นั่นไง mega kill. Killing spree. เอ้า พี่เทียกูยังไอ้อะ Mega kill. Double kill. ไปกดป้องเจมส์พี่เจมส์ต้องตามแล้ว ได้กันบินมันจะออกมาค่ะ อันนี้มีเจมส์ทำอะไรได้แค่ยิง แต่ที่จะเอาบิงก่อน บินแป๊บเดียวเลย กูซื้อตัวไปแล้ว
gold for me. หวานหมดแล้วตรงเนี้ย This should make my life easier. One night, twice the damage. อีพี่เจมส์วาร์ปมาตรงแฮงเนี่ย ไหน มันอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นมันสัก เดี๋ยวได้ โลชานเนี่ยเลย Has fallen to the radiant. Immortality. เซ็ เดิ ง น มา มาอีเติ้ลกลับมาแล้วล่ะ แป๊บนึงจะได้กอดสะท้อนแล้วว่า โดนมันสโมกเข้าอ่ะ เดี๋ยวพี่มันนี่เลยจะมาเอาอีเติ้ลเจอกูหยอกจะขับ ตูเวอร์ กูเจอกูฟิกเกอร์ อีแฮกดันไปเลยก็ได้ แต่ว่ามันวาร์ปไปหามึงละ มันหวาดนี่แหละ ตรงกลางอยู่สองว่ะ อยากเข้าเลยตัวน้อยเยอะแล้วก็สอน เดินไปที่อื่นได้ That's exact. ต้องระวัง มันทายฮันเตอร์มันไม่มีวิงอ่ะ เนี่ยเปิดเบ็ดเมลเนี่ยสองเนี่ยเปิดเบ็ดเมลยืนตี PAPA ก็ตายแล้ว ไม่ตายแค่ EPA โซเวนก็ตาย ออก BKB นะยืนสู้แม่งเลยอีดอก โอ้ เราถึงกว่าเยอะเลย เอาอีทายฮันเตอร์เนี่ยหยอก พี่แต้มอันติ ตัวปลอมเปล่า ปอม ไอ้เหี้ยมาไอ้ท้ายเหรอ ตัวอันติเธอรีเร็ว ปล่อยมาเถอะ ไม่ต้องกลัวหรอกพี่แต้มออกมา Dire's top tower has fallen. ดูเดือดคอ อุ้ยเดือด โซเวนรอตันเวอร์ อย่าให้โดนอย่าให้มันบุกเข้าไปก่อน Dire's top tower is under attack. เฮ้ยมันจะโดดเข้ามาเว้ย เปิดอยู่แล้ว ระวังแอ๊ะ ระวัง กูยังเปิดนั่นไม่ได้ตลอดอ่ะมึงต้องออกมา ระวังโดนดึงด้วยปักหวานเอาระวังมีหวานฟ้าเลยมาเอาหวานมาให้เจมหมดเลยมาเดี๋ยวเจมปักขอหวานนะ อีโซเวนอ่ะเอาหน่อยดีพี่เจมส์ Dire's structures are fortified. เอาเลย ที่แรกมีหวาน โอ้ยออกมาออกมา ทุบพื้นให้ได้ วิ่ง Double kill. อีพีเอคือเข้ามาหาแฮกกดแฮกกด Double kill. อ่า กดเข้าไปอีแฮก That ตันมันเยอะว่ะไม่งมันตันลิง3 ทีอะ Dire's
มันตีป้อมมันเกิดก็ได้ไม่ใช่หรอ มา โอ้ยอย่าไปซื้อเขา ไปอีแฮน อันตีเป็นเมลสู้กันเลย ตาย อ้าวเจมส์ทำไมทำกับพี่อย่างนี้ อันตีใส่เป็นเมลสู้กันเป็นเมลเป็นอันตีใส่มาเลยมา เปิด โอ้ย ตีไปเลย โอ้ยจะมึงแรงยังวะ พี่แต่ไม่มีโลบล็อกหรอ เปิดแล้วมันไม่ฟันดิอ่าน อ่ะ เอาเลย ไปถึงแล้ว อ่านไงอู้ Double kill. ทีที่ผ่าน ไอ้เหี้ยดีแล้วพันแบบ Dire's top กู barracks สู้มันไหวในอีแฮกตลอด คือกูยืนยิงข้างหลังสบายมากอ่ะ Dire's ที่อันนี้ tower มัน is เจ็บ under attack. ถ้ากูเข้าหลังกูก็ได้เปรียบอีดอกกู ดู ได้ ได้ เปิดก่อนตลอด เดี๋ยวกูลุยเอง ดุยห่าแม่งไม่มีตัวสตาร์สักตัว บอกขอสตันไม่ใช่เหรอตอนเลือก3 ตัวเฮ้ยไหวเหรอ มาค่ะอีดอก เฮ้ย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  มาค่ะ อย่า มาค่ะ ไม่โหดจังวะ BKB เลยซื้อ BKB ไม่โหดตั้งแต่เมื่อกี้อะ ก็เพราะเมื่อกี้โดนลุมตันค่ะ ถ้าตัวก็ได้หมดนี่บอกเลยตุ๊ก เฮ้ยบอกบุญเชอร์อีดอกบุญเชอร์เร็วๆเชอร์ตอนนี้มันแพ้เรา เดี๋ยวยืนรอให้เดี๋ยวมันก็มาของพี่เนี่ย เอาดิเอาเลย ตัด เอาอีแฮกเอากูกำลังวิ่งไปบุ๊กก่อน เดี๋ยวระวังช่วยลิงหน่อยกล้าไหมถ้ากล้า มันล้วงอีบุ๊กไม่ได้อ่ะ ไม่จริงๆออกเมฆควรจะยืนตีให้เพื่อนบ้าง โอ้ยที่จริงเขาเหมือนยืนแทง เขา กัน ไม่มีของทีมยืนไม่ได้หรอกแทงกันเดียว นั่นแหละ ตาย ไม่คือถ้าออกไปหมดอะมันจะเหลือแฮกคนเดียวเข้าใจฟิลป่ะแล้วมันก็ลุมแฮกง่ายอะ ตาย ผู้สาค่าแฟนของแอดได้ตั้งมันตามมาก็ได้ค่ะ Dire's middle barracks have fallen. The Radiant now have mega อย่ายอม Dire's middle tower is แห under ม attack. นัดแค้นเลยว่ะฉันบอกเลยตอนนี้ฉันแค้นนี่ได้ อาบน้ำสบายแล้วเตรียมนอนแล้ว มาให้พี่ไปอาบบ้างมาเล่นแทนพี่เลย หัวร้อนนะเนี่ย Dire's middle tower is under attack. โดนไว้ต้องฆ่าไว้ให้ได้หนึ่งศพแม่งไม่แบบไม่มีของฆ่ากูซิไอ้สัตว์ฆ่ากูซิมาฆ่ากูซิฆ่ากูซิฆ่ากูซิโอ้ยมันไม่ตายวะตัวเองน่ะกูจะตายทั้ง2 คนเลยน้องมันจะตายทั้ง2 คนเลย Double kill. เยี่ยมมาก อย่าคัมแบ็กอีกแล้วเฮ้ย เราได้ป้อมล่างกับป้อมเดียวอ่ะ Dire's agent is under attack. เจอมันหลอกพาออกอะ มือเอาไก่ไปเอาไก่ไปให้ถึง เอาไก่ไปให้ถึงมันเร็วๆเอาไก่ไปถึงบ้าน ทำไมอ่ะ กูจอกดาบทองค่ะได้แล้วกูได้แล้ว
ยอีดอกเป็นบ้านนะครับมันตีแตก มึงเกมพลิกแม่งมึงคอยดู พีคีอะไรกูบอกให้มึงออก PKB ก่อนอีสัตว์ ถ้า BKB นี่ยืนมันเลยนะเนี่ย อยากพร้อมให้กูนี่ ไม่ กูรอเก็บจ้ะ มึงลองเก็บอย่างนี้ได้ไหมกูออกมาเพื่อทุกคนถ้าแพ้อีแฮก เฮ้ยไอ้ มันนี่ ไป เอา ไป มา เฮ้ยมันตีป้อมเฮ้ยคิดตีป้อม ใส่ท่าตีเร็วไม่ใช่พี่เต้ยนั่นอีกฝ่าย เฮ้ยมันเบ็ดเมลเว้ยทันไว้ทันให้เพื่อนไว้ใส่มือแดงเพื่อนไว้ กูออกก่อนกูออกดาบทองกับเด็ดเมลกูไม่กลัวใส่มือแดงพี่เต้นบ่อยๆพี่เต้ยใส่สกิลตีเร็วพี่เต้นบ่อย ใครมาอีกแล้วจะมาขี้กูเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ มึงกู ตกฟอร์มแน่เลยเนี่ยการสอนประสบการณ์สอนอุ้ยคลิปโคตรแหงคลิปแหงมากคลิปแหงคลิป เร็วมันจะตายแล้วเนี่ย ๆกูเก็บคลิปเองอีแฮกกูทิ้งคลิปไม่ได้ ตัวปลอมยังไง โอ๊ยปังไปหน่อย ตันแล้วโอ้ยเก็บดาบแล้วดีไว้แล้วเอาแฮกไม่เก็บดีไว้เลยโอ้ยเหี้ยโดน เอา ทุ มั ก น ค นี่ น พี่เต้ยเอามันนี่ โอ้โหโดนอะไรวะ ไอ้อีดอกเงิน8,000ออกดับทองคิดว่าไงดับทองก็6,000แล้วอะ ทำไมอ่ะ อีควายเติ้ลตัด นี่เงินเหรอเนี่ยนี่เงินเหรอ5,000เนี่ย ต้องเอาไว้ โอ สำหรับ เค คน สำหรับน้องๆที่ชมอยู่ก็เกมนี้ก็ถือว่านะครับ จะต่อ ไม่มีการแก้นี้ เพื่อนกูมาเลยอีดอกกูจะเอาเพื่อนกูมาด้วย